ดังนั้นในนามของบรรดาอิสลามโดยขอมีโอกาสที่ความยากจะประสบMorning. Today we at the market table again, and today is the almsgiving for the end of the Buddhist Lent. มื้อนี้ก็มาตักบาตรออกพรรษาเนาะอยู่วัดมาร์เก็ตเฮานี่แล้วก็มื้อนี้ก็คนเฮาก็มาใส่บาตรหลายอยู่ก็เลยสิพาเบิ่งว่าอยู่ทางข้างนอกก็จะขายอยู่เนาะ and also the out the parking lot area there is people setting up the store. They sell their stuff and let's see what they have and let's see what we can buy to help them out a little bit. Okay. See you in a bit.ดังนั้นในนามของบรรดาอิสลามโดยขอมีโอกาสที่ความยากจะประสบมาขอความมาทำจะทำกระสุนเสียละในนามของบรรดาด้วยความยินดีขอต้อนรับประชาชนสู่เสียงของผู้บริหารในจุดที่ขอไว้ดังนั้นในนามของบรรดาด้วยคนที่ว่าสบายดีก็ได้ปัญหาว่าจะเป็นแม่เรานั่งเรียกที่เขาไม่รับขอมาในขณะที่คนที่นักการโดนดูสะพานเขาเป็นก้อนมีขนาดรวมตัวแล้วสบายดีก็ได้ให้มีนางมาลาสวรรค์ความเป็นครอบครัวซึ่งว่าสบายดีอาจารย์เก่งก็ไปทานแสงเทพย่อสวรรค์ความเป็นครอบครัวสบายดีอาจารย์พิสัยจะได้คนไหนใส่อาจารย์ไม้สบายดีอันนี้ก็เป็นอาจารย์น้องเขาเนาะนี่เนาะอาจารย์น้องสบายดีสบายดีอ่ะดีไม่แห้งเด้อโดยอยู่บ้านก่อนป้าพอล่าต่อภาพนิสัยสบายดีแม่แม่กายแก้วสมมุติความเป็นครอบครัวสาวเวลาเลยทานถุงผู้สนความเป็นครอบครัว40เวลาผมดูหัวท้องบนเป็นเสบียงท้องด้วยครอบครัว40เวลาไม่ได้จะนะนี่ใครนี่แม่แม่ทำให้ใส่อะไรความเป็นครอบครัวสาวเวลาไม่ได้ดับลมเริ่มมาดูโน้ตไม่ถึงทางที่อยากจะซื้อทางไม่ได้รับสักแห่งว่าเราที่เดินทางไปนักนักที่อยากซื้อรถซื้อทางนี้เด็กที่ลงแทนจากเรื่องนี้ของมาเรารับเป็นใส่ใบน้อยเอาแค่เดียวเอง
ลวกมันสิถ่ายเองเลยถ้าตอนนั้นด้วยคือเด้ทางบ้านตามลูกเนาะพออาจารย์โอ้ยตายซอผิดนั่นไงไปเกาะมือไปยังไปเกาะบ้านทำงานไปยังโดยไหนเลือกกินจะไหนใครอยู่เนี่ยอะไรไปอยู่ใกล้กันยากเราเชฟจะว่าคนหลับเชฟยากละได้แบบต่อได้แบบต่อเขาตั้งหักมีหมูเต็มมากเขาตั้งหักแล้วเขาตั้งหักเขาต้องยกสะบาดเอาใจThank you very much for watching, and please don't forget to subscribe, share, like. I'll see you next clip. ขอบใจละลายในทางผู้ชมที่ติดตามกรุณาอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเอาพบกันในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย